I'm not saying those techniques, those practices weren't beneficial to other students, but they weren't appropriate for me. ไม่ได้พูดว่าสิ่งที่ปฏิบัติมาค่ะจะไม่ได้ผลกับคนอื่นแต่รู้สึกว่าไม่เหมาะสมกับตัวแกเอง So the teacher said, if you don't like it, don't do it. แต่พระอาจารย์ก็บอกว่าเอาก็ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องปฏิบัติแบบนั้น Now that's revolutionary. Before my entire life, the teacher said, do like this. No questions asked. Just do it. แกก็รู้สึกว่ามันเหมือนเป็นการปฏิวัติอะไรบางอย่างเพราะว่าก่อนหน้านั้นน่ะครูบาอาจารย์ทุกท่านก็เวลาสอนก็จะบอกว่าให้ทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้อย่าทำแบบนั้นแบบนั้นแบบนั้น That was the beginning of my liberation. รู้สึกว่าเป็นการเริ่มต้นของความเป็นอิสระในการปฏิบัติ I was able to practice in a way that was more natural for me, and I had the benefit of the teachings of the forest monk tradition, reading so much of Ajahn Chah and Mahabua books in English. ก็รู้สึกว่าการปฏิบัตินะคะได้รับประโยชน์จากการปฏิบัติที่เป็นธรรมชาติมากขึ้นแล้วก็มีโอกาสได้ศึกษาธรรมในรูปแบบของพระอาจารย์ชาแล้วก็หลวงตามหาบัว And the biggest change for me was beginning to understand that the practice of samadhi does not result in panya. The practice of sati samadhi panya. And you can't have sati without some thinking and some investigating of the Dhamma of your own mind. ก็มีความเข้าใจขึ้นมาว่าการปฏิบัติสมาธิอย่างเดียวอะค่ะไม่ได้ทำให้เกิดปัญญาแต่การที่มีสติมีสมาธิอะค่ะเป็นการทำให้เกิดปัญญา So one more time. Excuse me, I missed a little mistake. แล้วก็เข้าใจว่าการมีสติสมาธิอะค่ะเป็นไปเพื่อการเรียกว่ารู้แจ้งรู้ในสิ่งที่เกิดขึ้นในใจค่ะ Eightfold path, right effort, right sati, right samadhi, 6, 7, 8. I was just beginning to learn that. Right sati, right view. Excuse me. Right effort. Right effort. Right sati and right samadhi. ค่ะก็เข้าใจคำว่าสัมมาวิริยะสัมมาสติสัมมาสมาธิมากขึ้นค่ะ If we're not being blessed by our practice, there might or must be something wrong with the effort or the sati or the samadhi, because when they work in harmony, they result in panya, which is our liberation from dukkha. ก็เข้าใจว่าการเดินมรรคที่ควบคู่กันความสอดคล้องกันระหว่างสัมมาวิริยะสัมมาสมาธิสัมมาสติสัมมาสมาธินั่นแหละที่เป็นตัวทำให้เกิดปัญญา Okay. So my practice was I lived as far from the sala as I could in the forest, very big forest, maybe 2,000 rai, huge. And I lived alone, ate one meal a day, and the entire day I practiced mostly sitting meditation and occasionally walking meditation. ก็ที่นั่นก็พื้นที่ใหญ่มากนะคะ 2,000 ไร่ของแกก็คือแบบไปอยู่ในเวลาแกฝึกแกก็จะไปอยู่ให้ไกลพื้นที่ที่ไกลที่สุดจากศาลาค่ะแล้วก็
ทานวันละ1 มื้อแล้วก็ใช้วิธีนั่งสมาธิอะค่ะตลอดทั้งวันแล้วก็มีบ้างที่ออกมาเดินก็จะทำอย่างนั้นนั่งสมาธิอยู่อย่างนั้นทั้งวัน When I had arrived at Wat Phum Mai Hao, the teacher asked me, "What is your practice?" I told him. He said, "How long do you practice samadhi?" I said, 40 minutes sitting, 40 minutes walking. He said, "Try and increase your sitting meditation without moving to 1 hour." ก็พระอาจารย์ที่นั้นท่านถามว่าปฏิบัติภาวนาใช้เวลาเท่าไหร่คุณลุงก็บอกว่านั่ง40 นาทีพระอาจารย์ก็บอกว่างั้นเดี๋ยวลองนั่งให้ยาวนานขึ้นอีกเป็นประมาณ1 ชั่วโมง He said, "This may take you up to a month to add 20 minutes." Took me 6 months. พระอาจารย์ก็บอกว่าเดี๋ยวก็คงใช้เวลาสักประมาณ1 เดือนแล้วก็จะนั่งเพิ่มได้ประมาณ20 นาทีอย่างเงี้ยค่ะแต่กลายเป็นว่าลุงเจใช้เวลาประมาณ6 เดือน I would come and speak with the teacher once or twice a month. I didn't have too many questions. One of those visits, he said to me, "If the sooner you can learn to sit for longer periods of time, you will make more rapid progress." พระอาจารย์ไม่ได้ท่านบอกว่าไม่ได้มีโอกาสได้คุยกับพระอาจารย์มากนะคะประมาณเดือนละครั้ง2 ครั้งพระอาจารย์ก็ให้คำแนะนำว่าถ้านั่งได้นานขึ้นนะคะก็จะเห็นความก้าวหน้าในการปฏิบัติธรรม At that time, I could sit for 90 minutes. I had a timer. It only went to 99 minutes. So I began to increase the time to 99 minutes. ช่วงนั้นนั่งได้ประมาณ90 นาทีอะค่ะแล้วก็แกก็เซตไทม์เมอร์คือเหมือนเซตนาฬิกาปลุกเอาไว้ตัวนั้นมันจะเซตได้สูงสุด99 นาทีแกก็เซตไว้ที่สูงสุด99 นาทีแล้วก็พยายามนั่งสมาธิให้ได้99 นาที One day, about a week after Prajan had told me if I could increase my meditation, it would be beneficial, the timer rang at 99 minutes, and I thought, maybe today I can sit 2 hours. 2 hours or 2 an hour? 2 No, hours. A total of 2 hours. ก็หลังจากที่นั่งไปได้99 นาทีอะค่ะหลังจากที่พระอาจารย์ให้คำแนะนำประมาณอาทิตย์หนึ่งแกก็นั่งได้จนถึงสูงสุดที่เซตไทม์เมอร์ไว้ที่99 นาทีหลังจากที่นาฬิกาดังอะค่ะแกก็รู้สึกว่ามันยังนั่งต่อไปได้ก็จบที่การนั่งสมาธินั้นด้วย2 ชั่วโมงThe Vedana were what we call painful. We usually call them pain. And it's the main reason that we move because we're in pain. เวทนาที่เราเรียกว่าความเจ็บปวดนะคะก็ทำให้เราเหมือนขยับร่างกายอะค่ะด้วยความเจ็บปวดมันก็ต้องขยับI cannot explain why, but I decided to examine the pain instead of hating the pain. ตอนนั้นก็ไม่รู้จะทำยังไงแต่ก็ไม่ทราบเหตุผลกลใดก็แทนที่จะไปเป็นความเจ็บปวดแล้วก็รู้สึกเกลียดชังความเจ็บปวดนะคะก็เข้าไปดูความเจ็บปวดสืบสวนความเจ็บปวดตรงนั้นจริงๆว่ามันคืออะไรSomething like a doctor, if you had an injury and you went to the doctor and he's trying to diagnose the nature of your injury, I investigated what those Vedanas were.
ทำเหมือนกับเป็นคุณหมอค่ะที่เข้าไปตรวจสอบวินิจฉัยความเจ็บปวดที่ร่างกายตรงนั้นนะคะเข้าไปดูลักษณะของมันว่าความเจ็บปวดตรงนั้นน่ะมันคืออะไร The main thing I learned was they're a kind of anicca. They're not constant. They're blinking very, very quickly. And they're changing. There's all different kinds of Vedanas inside that one area that we call pain. สิ่งที่เห็นจากการเข้าไปวิเคราะห์ตรวจสอบความเจ็บปวดตรงนั้นน่ะนะคะก็คือได้เข้าใจคำว่าอนิจจังจริงๆได้เห็นลักษณะของความเจ็บปวดนั้นจริงๆว่าจริงๆอ่ะมันคือเป็นการเกิดดับเป็นการกระพริบแล้วก็ในความเจ็บปวดนั้นน่ะมีลักษณะของการเจ็บปวดอ่ะหลายรูปแบบ As I investigated my identification with it being my pain separated, and I wasn't suffering as much when I could be more objective with observing the phenomena of Vedana. หลังจากที่เข้าไปตรวจสอบความเจ็บปวดนั้นนะคะเมื่อเห็นความเจ็บปวดอะค่ะเป็นวัตถุหนึ่งที่ถูกรู้อะค่ะความรู้สึกที่เข้าไปสุขทุกข์ความทุกข์กับการเจ็บปวดนั้นนะคะมันได้ถูกลดทอนลงด้วยเห็นว่าความเจ็บปวดนั้นน่ะเป็นสิ่งที่ถูกรู้สิ่งหนึ่ง When the pain was not too strong, I was investigating various teachings of the Dhamma, checking to see what I understood or did not understand about many of the different teachings that the Buddha has shared with us. ในช่วงที่ไซเคิลความเจ็บปวดมันลดลงแกก็กลับมาเหมือนธรรมวิจยะค่ะวิจัยธรรมสอบถามธรรมในใจว่าสิ่งใดที่ยังไม่เข้าใจสิ่งใดที่เข้าใจถูกต้องแล้วเป็นการเรียบเรียงธรรมะที่เข้าใจ So as an image, when the pain built up, I'm going to move, I cannot bear, but I am looking and investigating, and it goes down. Now I practice investigating Dhamma with the mind. After some time, the pain begins again. So it was a ride, something like roller coaster ride. ในช่วงเวลาการนั่งสมาธิที่ยาวนานนะคะมันจะมีวงจรไซเคิลของความเจ็บปวดที่เมื่อไหร่ที่ความเจ็บปวดอะค่ะมันขึ้นสูงสุดอะข้างในก็จะปรุงว่าแบบทนไม่ไหวแล้วต้องขยับแล้วทนไม่ไหวแล้วก็อดทนผ่านช่วงเวลานั้นไปพอไซเคิลของความเจ็บปวดลดลงอะค่ะก็จะกลับมาวิจัยธรรมในใจต่อเป็นไซเคิลแบบนั้นขึ้นลงมีความเจ็บปวดก็จะเห็นความคิดปรุงว่าไม่ไหวแล้วพอเวลาความเจ็บปวดลดลงก็จะกลับมาวิจัยธรรมเข้าออกแบบนั้น So there was some real mental work and some real work with the Vedanas, so kind of body mind alternating my insights between the body and the mind, which also helped me to separate this is body and this is mind. They're two different forms of life. ก็เหมือนแบบว่าเป็นแล้วการที่ทำตามไซเคิลนั้นนะคะตลอดระยะเวลาที่นั่งสมาธิมันเหมือนเป็นการอยู่กับงานของจิตจริงๆที่เป็นงานของจิตที่อยู่กับร่างกายจิตใจร่างกายจิตใจอย่างเงี้ยค่ะ and the result is Nibbana. Well, we'll get to that. Already? Okay. Without any warning, without any recognition that my practice was changing,
that there was something different in this moment than there had been the moment before. Everything dropped off. There was no body, no 5 khandhas, no thinking, no emotion. There was just consciousness. ก็ปฏิบัติต่อเนื่องในสมาธิอยู่อย่างนั้นนะคะอยู่กับงานของใจที่อยู่กับร่างกายจิตใจร่างกายจิตใจร่างกายจิตใจจนจิตสงบลงคุณลุงบอกว่ามันจนจิตไปถึงจุดที่มันไม่มีขันธ์แล้วไม่มีความคิดสิ่งเดียวที่เหลืออยู่คือการรับรู้ It's difficult to describe because it's not an experience. There wasn't me having this experience. I don't know how long it lasted. There's no time in that experience. It's not a place. It's not a smell or a taste or a touch. So at some point, the experience began to, I'll say, weaken, and slowly I came back to the mind that I had before that experience. ค่ะก็มันเป็นสิ่งที่ยากจะอธิบายด้วยคำพูดนะคะแต่ว่าจุดนั้นนะสิ่งที่รู้สึกได้คือมันไม่มีความรู้สึกว่าเป็นตัวคุณลุงอยู่ไม่มีขันธ์ไม่มีความรู้สึกไม่มีอะไรแล้วอยู่ตรงนั้นแล้วก็อยู่ตรงแต่ว่ามันก็ไม่เที่ยงอะค่ะความรู้สึกตรงนั้นน่ะเมื่อเวลาผ่านไปก็รู้สึกว่ามันได้ลดลงอ่อนกำลังลงเรื่อยๆจนกลับไปอยู่ในจุดที่ก่อนหน้าที่จะมีความรู้สึกแบบนั้น When I came back to my normal mind, I had no name for that experience. I didn't think it was anything extraordinary. I opened my eyes. It was dark. I turned the light, and I saw I had been sitting for more than 6 hours. พอผ่านช่วงเวลานั้นมาค่ะก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่ประสบพบเจอเรียกว่าอะไรหรือว่าเป็นอะไรแต่พอลืมตาขึ้นมาแล้วอะค่ะรู้สึกว่าข้างนอกมืดไปหมดแล้วก็เลยหันไปดูนาฬิกาแล้วก็พบว่านั่งสมาธิไปแล้ว6 ชั่วโมง I went the next morning for my breakfast, and after breakfast I spoke with the teacher. He listened to my explanation. He said, "Okay, go to work, go back, keep working." That's all he told me, keep working. ก็เช้าวันต่อมาก็ไปส่งการบ้านพระอาจารย์นะคะถึงสิ่งที่ประสบมาแล้วก็อธิบายให้ท่านฟังพระอาจารย์ท่านก็บอกดีแล้วก็กลับไปทำต่อแค่นั้น But he told everyone in the sala that night that was stream entry. ก็แต่ว่าหลังจากนั้นที่ศาลาค่ะพระอาจารย์ก็บอกว่าอันเนี้ยเป็นทางกำลังเข้าสู่เส้นทางของมรรค Some ladies came out after breakfast that day, the morning after he had talked about it in the sala, and they told me, Anumodana Lunche, you did so good. And I said, no, there's a misunderstanding. Maybe the translation wasn't good, but no, it's not stream entry. ก็ผู้คนก็เข้ามาอนุโมทนากับแกนะคะว่าแบบอนุโมทนานะที่ได้อย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยค่ะแกก็รู้สึกว่าแบบรู้สึกในใจว่าไม่ใช่แบบนั้นน่าจะมีการเข้าใจผิดในการแปลหรือว่ามีความเข้าใจผิดในการสื่อสารอะไรบางอย่างแกก็ไม่ได้รู้สึกว่าแกเป็นอะไร It took some weeks before I could see the changes in my mind that do correspond to the changes the scriptures talk about when we experience stream entry. ก็
ใช้เวลาประมาณ 2-3 สัปดาห์ค่ะที่จะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในกายในใจตามที่ได้เคยอ่านมาในหนังสือหรือว่าพระธรรมต่างๆค่ะ Since then, what I've learned is many people are more likely to believe they have experienced stream entry when they have not than it is that you have and you don't believe it. ก็ได้เคยอ่านมามากนะคะว่าคนที่ยังไม่ได้รู้แจ้งอะไรอะค่ะแต่จะชอบเข้าใจว่ารู้แจ้งแต่สำหรับคนที่รู้แจ้งแล้วอะก็จะไม่รู้ตัวว่ารู้แจ้ง And now I know that part of that practice for 6 hours was I had successfully separated body from body and mind from mind. Not as an idea, not as a theory, but I had witnessed the separation of body from mind. สำหรับการฝึกฝน6 ชั่วโมงของลุงเจนะคะสิ่งที่แกมั่นใจว่าแกรู้สึกได้ก็คือการที่แยกธาตุแยกขันธ์ได้ก็คือแยกกายแยกกายออกจากกายแยกจิตออกจากจิตแล้วก็แยกกายจากจิตออกจากกันได้ I went back to my practice. All I knew to do was keep trying, like that little bear going up the glacier or the duck up the water. And I began to increase the hours that I would sit without moving. I couldn't do the long hours every day, something like an athlete who plays the game, the next day has to rest before exercising again. But in a week, 3 or even 4 days, I would sit 6 hours, 7 hours, 8 hours, and I began to move up to 10 or 12 hours several times a week. ก็หลังจากนั้นก็พยายามฝึกฝนปฏิบัติด้วยการนั่งสมาธิแบบไม่เคลื่อนไหวอะค่ะไม่กระดุกกระดิกเลยก็พยายามจะฝึกฝนเหมือนนักกีฬาที่เพิ่มชั่วโมงในการฝึกฝนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆขยับจาก6 ชั่วโมงเป็น10 ชั่วโมง12 ชั่วโมง13 ชั่วโมงไปเรื่อยๆตามระยะเวลา And something like the last time I'm sitting the longest that I had sat practicing very similarly, but this time I was separating the Vedana from the body, and I could experience Vedana as Vedana, body is body, mind is mind, and they don't belong to me. ครั้งสุดท้ายที่นั่งสมาธิได้นานที่สุดประมาณ13 ชั่วโมงนะคะสิ่งที่ได้ประจักษ์แจ้งก็คือสามารถเห็นเวทนาคือเวทนาจิตคือจิตกายคือกายแล้วทั้งหมดทั้งกายทั้งเวทนาทั้งจิตไม่ใช่ของลุงเจ And this is the teaching of Satipatthana Sutta. The first one is examine the body. The second, body sensations. The third, the mind. And the fourth, mind objects. ในสติปัฏฐานสูตรนะคะคุณลุงจะอธิบายว่าสติปัฏฐานสูตรอย่างแรกก็คือเห็นกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตแล้วก็ธรรมในธรรมค่ะ So that particular day, I had a vision which I never have. My insights come as ideas and not as colors or visions. But it turned out it was 13 and a half hours. I had, it's called Piti, P-I-T-I, doesn't matter. I had a vision that
I understood simultaneously with the vision, not like a dream when we wake up and say, well, what does that mean? With this vision, I understood it exactly as I experienced it. Yes, it's a picture with a meaning, and I understand the meaning without being confused or หลังจากที่การปฏิบัติฝึกฝนมานะคะในขณะที่ฝึกฝนอยู่ก็รู้สึกว่ามีปิติเกิดขึ้นในขณะที่มีปิติเกิดขึ้นขณะนั้นก็จะมีนิมิตเกิดขึ้นด้วยพร้อมกันขณะนั้นลุงเจทราบเลยว่านิมิตที่เห็นตอนนั้นมันหมายความว่าอะไร And that was Sakadagami. That was my experience of Sakadagami. Now I think I'm going to have to sit 20 hours, maybe 30 hours to make the next step. That's wrong. ตอนนั้นลุงเจก็เข้าใจว่าตัวเองเป็นสกทาคามีแล้วก็ฝึกฝนต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ก็คิดว่ามันก็ไม่น่าจะใช่ Because we have by then successfully understood body is body, mind is mind, Vedana are Vedana. Now we're done with the body. We're not perfected. We're not perfect. We still feel like my body, my Vedana, but not like before we have the experience. Now it's time to just work with mind. We don't use the body as our teacher now. We're starting to have the mind examine the mind. ก็เมื่อเข้าใจกายในกายเวทนาจิตในจิตแล้วอะค่ะก็คิดว่าร่างกายเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่จะต้องรู้ต้องดูอีกต่อไปก็คิดว่าสิ่งที่จะต้องรู้ต้องดูก็คือเรื่องของจิตในจิต And what we learn is the mind is a liar. สิ่งที่ได้เรียนรู้ก็คือจิตเป็นมิจฉาเป็นตัวหลอกลวง And we don't know that. We've been believing the story the mind has been telling us whole life, and we are the hero or the heroine. We're a pretty good person, pretty nice person. ก็สิ่งที่เรียนรู้ก็คือจิตเนี่ยหลอกลวงเรามาตลอดชีวิตเราคิดว่าตัวเราเนี่ยเป็นฮีโร่ของเรื่องราวของเราตลอดชีวิตทั้งชีวิตตลอดที่ผ่านมาก็จะคิดว่าเราทำทุกอย่างดีที่สุดเราดีที่สุดเราทำทุกอย่างมาดีที่สุดเลย You know, it's our movie. We don't want to be the bad guy. We want to be the good guy or the heroine, the star of our movie. ก็เหมือนหนังชีวิตนะคะไม่มีใครที่อยากเป็นตัวร้ายทุกคนก็อยากเป็นพระเอกนางเอกอยากเป็นฮีโร่ในหนังของตัวเองทุกคน So it's a shock to see behind this character that we have been calling myself. มันก็ช็อกที่ได้เห็นความจริงที่ได้เห็นเหมือนรู้จักอนุสัยอวิชชาของตัวเองขอโทษค่ะรู้จักบุคลิกของตัวเองนิสัยของตัวเองที่อยู่เบื้องหลังของพฤติกรรมหรือเบื้องหลังจิตที่ปรุงแต่งทั้งหมด And doing that work, I was not practicing sitting meditation more than a couple times a day for 20 or 30 minutes. I was just sitting, contemplating, or I was practicing walking meditation where I'm investigating, analyzing, critiquing the nature of the mind until I see it as it is and not as I have imagined it to be. ก็
ตอนที่เข้าใจสิ่งนั้นตอนที่เห็นว่าตัวเห็นจิตที่มันหลอกลวงอะค่ะคุณลุงไม่ได้ใช้วิธีที่นั่งสมาธิยาวนานแต่ว่าใช้วิธีนั่งเหมือนกับว่าทำสมาธิประมาณ 20-30 นาทีอาทิตย์ละ 2-3 ครั้งแต่เน้นที่การพิจารณาธรรมที่เกิดขึ้นในกายในใจเห็นพิจารณาธรรมแล้วก็ใคร่ครวญในธรรมตรวจสอบธรรมแล้วก็มันก็จะมีปัญญาแบบที่คุณลุงได้ประจักษ์แจ้งอะค่ะขึ้นมา I don't think it matters what I saw, but I saw myself clearly without delusion, and that the delusion was the cause of my suffering by identifying with it being myself.สิ่งที่ได้เห็นนะคะก็ได้เห็นว่าความรู้สึกว่าเป็นตัวตนของตัวเองอ่ะจริงๆมันเป็นภาพมายาและภาพมายานั้นแหละที่เป็นต้นตอของความทุกข์ทั้งหมดคือการรู้สึกว่าสิ่งนั้นคือตัวเราจริงๆ Then I got my big ego came up. Now I passed one level. Now I passed 2 levels. Now I'm passing 3 levels.I can finish in a few days or weeks. I'll be finished. หลังจากนั้นก็เลยมีความรู้สึกทิฏฐิมานะพองโตว่าเราเป็นนู่นเป็นนี่ผ่านขั้นนู้นขั้นนี้ไปแล้วในด้วยความเข้าใจผิด In other words, we haven't yet extinguished. คือก็เพิ่งจะมาเข้าใจว่าไอ้ที่เป็นอย่างนั้นนะคะจริงๆแล้วก็คือมันก็ยังมีความรู้สึกว่าเป็นตัวเราอยู่นั่นแหละแค่รู้สึกเบาบางลงจำนวนหนึ่งเท่านั้นเอง Well, it wasn't 10 days or 2 weeks or 2 years. It was about 3.5 years ago that I had that experience. And all of that time, I'm investigating the nature of what comes into contact with consciousness. That's sati, watching every kind of contact, physical contact, visual contact, sound contact, watching it arise in consciousness and pass away. And certain thoughts or emotions, I watch them also just arise and pass away.As best I can. ก็3 ปีครึ่งที่ผ่านมาสิ่งที่ฝึกฝนก็คือเรื่องสติที่รับรู้ผ่านภาษาทั้ง5นะคะแล้วก็รับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นในกายในใจความคิดอารมณ์ความรู้สึกที่เกิดขึ้นระดับไปเกิดขึ้นระดับไปเกิดขึ้นระดับไปเป็นการฝึกฝนสติในรูปแบบนั้น And the difference from earlier is I have some space, some objectivity. I'm just watching. Something like watching a movie. Whatever's happening in the movie is not actually happening to me. I'm just entertained by what I see arise and pass away in the mind. เพราะแตกต่างจากที่เคยปฏิบัติเมื่อก่อนคือเมื่อก่อนน่ะคือแบบเหมือนทำตัวเป็นผู้รู้ผู้ดูคือดูสิ่งที่เกิดขึ้นในกายในใจเหมือนกับว่าดูหนังดูละครอย่างนี้นะคะแต่ว่าเป็นเราที่เป็นผู้ดูสิ่งที่เกิดขึ้นระดับไปเกิดขึ้นระดับไปเกิดขึ้นระดับไปแต่ว่ามันก็มีเหมือนมีความต่างกันเห็นความต่างระหว่างสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่ถูกรู้ถูกดูแล้วก็เป็นเราที่ดูสิ่งนั้นอยู่And quite recently, the last months, I've been discouraged, disappointed, bored with this junk that just comes up. As I said earlier today, we don't know where it comes from. Lifetimes of storage units of stuff. And I don't recognize that I'm identifying a little bit
with it as being me or my stuff. And I came here 2 days ago not seeing that there was this misidentification with the stuff I didn't like that was coming up in my mind. ก็ตลอดเวลาที่ดูแบบนั้นนะคะก็รู้สึกพอฝึกอย่างนั้นไปชั่วระยะเวลาหนึ่งความรู้สึกที่เกิดขึ้นก็รู้สึกว่าเบื่อหน่ายในสิ่งที่เรียกว่าขยะที่เกิดขึ้นมาในใจอะค่ะแต่ความที่หลวงเจบอกว่าสิ่งที่เขาไม่รู้เลยไม่สำเนียกเลยก็คือว่าจริงๆแล้วไอ้การที่ไม่ชอบสิ่งที่เรียกว่าขยะที่เกิดขึ้นมาในใจมันได้มีตัวตนเกิดขึ้นมาแล้วโดยที่ไม่รู้ตัวจนเมื่อ2 วันก่อนที่ได้มาที่นี่ถึงได้รู้ว่าจริงๆไอ้ความไม่ชอบนั้นมันคือตัวตนที่เข้าไปอยู่แล้วในการดูรู้เห็น So it's if the one who knows is looking at this subject, this experience, emotion, behind it, I can't see there's something behind my sati that I'm blind to it. But Luangpa was not, and he helped turn that experience so I could see it clearly. And the moment that happens, I said the other day, it automatically, you drop it. You know it's not what you want. It's not healthy. It's a poison snake. You haven't seen it clearly. Now you do. It drops instinctively. It just drops. And that was my rebirth, or my death and rebirth. ด้วยการดูอย่างนั้นอย่างที่อธิบายเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะมันเหมือนกับว่าสิ่งที่ถูกดูกับสติอะค่ะเป็นสิ่งที่อยู่คู่กันเป็นสิ่งเดียวกันพอมากราบหลวงตาค่ะลุงจะอธิบายว่าสิ่งที่หลวงตาชี้ให้เห็นน่ะคือเหมือนกับว่าพลิกมุมให้ดูสิ่งที่เป็นตัวตนที่ลุงเจยังไม่ได้เห็นแล้วก็ชี้ให้เห็นในขณะนั้นเลยว่าสิ่งนั้นน่ะคือยังเป็นอวิชชาที่ลุงเจยังไม่เห็นยังยึดถืออยู่ในขณะที่หลวงตาชี้ให้เห็นน่ะเมื่อเห็นแล้วอะค่ะสิ่งนั้นจึงโดนปล่อยวางเหมือนโดนดรอปดาวลงโดยอัตโนมัติมันเหมือนกับว่าเขารู้สึกว่ามันเหมือนได้เกิดใหม่ครั้งหนึ่ง So in conclusion, in all 4 of these episodes or experiences, they are extremely quiet. They are not exciting. They're not fun. They're not a party. They're not, oh wow, oh my God. Those are the sensations we seek in the world. We want to buy new stuff and eat good food and have good friends. And so we think maybe liberation will be even better than that. And it is, but it's nothing like a lot of fun Vedanas on our body. Very quiet because the base is upekkha. Upekkha. And upekkha doesn't do this, or it wouldn't be upekkha. So we find that quiet place, that peaceful place that is our real home. ในชั่วขณะนั้นมันไม่ได้หรูหราอลังการหรือว่ามีความสุขรื่นเริงมีการเฉลิมฉลองอะไรอย่างที่เคยเข้าใจแต่มันเป็นช่วงเวลาที่เงียบมากแล้วก็มีความสงบอยู่ในนั้นมันเป็นความเข้าใจมันไม่ใช่สิ่งที่เคยคิดมาว่าอุเบกขาหรือว่าความสุขสงบที่ได้ค่ะมันเป็นแบบนั้นสรุปก็คือสิ่งที่ยึดถือมาหรือว่าสิ่งที่เข้าใจมาว่า
สภาวะธรรมอะไรที่เคยคาดหวังไว้อะสุดท้ายแล้วว่ามันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นสุดท้ายแล้วสิ่งที่พบเจอมันมีแค่ความสงบแล้วก็อุเบกขาขอบคุณค่ะ